รถไฟคีฮะของกัมพูชาเริ่มออกทดสอบก็เกิดเรื่องเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง JB Real Fan นะครับวันนี้ก็จะมีความคิดเห็นของชาวกัมพูชาและชาวอาเซียนเมื่อรถไฟคีฮะ183ของกัมพูชาเริ่มออกทดสอบและได้ไปเกี่ยวเข้ากับสายอินเทอร์เน็ตที่เมืองปอยเปตนะครับซึ่งกัมพูชาได้มีการซื้อรถไฟคีฮะ183ซึ่งเป็นรถไฟมือ2อายุกว่า45ปีจำนวน11คันจากบริษัท JR Hokkaido ของญี่ปุ่นซึ่งได้มีการซ่อมแซมปรับความกว้างของล้อให้มาเป็นขนาด1เมตรเท่ากับขนาดรางรถไฟของกัมพูชาแล้วเสร็จแล้วโดยมีบริษัทของไทยรับหน้าที่ซ่อมแซมและเป็นพี่เลี้ยงให้กับช่างชาวกัมพูชานะครับและเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้มีการออกเดินทางทดสอบไปยังเมืองปอยเปตและก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อรถไฟได้ไปเกี่ยวเข้ากับสายอินเทอร์เน็ตที่ห้อยระยงระยางออกมาแต่จากเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีรายงานถึงผู้ที่รับบาดเจ็บนะครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาและชาวอาเซียนกันบ้างว่าจะมีความคิดเห็นกับเหตุการณ์นี้อย่างไรนะครับมาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะครับความคิดเห็นแรกกล่าวว่าน่าละอายกับการเดินสายไฟที่ยุ่งเหยิงนี้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอย่างนี้อินเทอร์เน็ตจะใช้ได้ไหมความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าช่างน่าละอายเหลือเกินความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าตัดและช่างขายเป็นเศษเหล็กอันนี้แอดก็ไม่รู้นะครับว่าตัดเป็นเศษเหล็กเนี่ยคือรถไฟหรือว่าสายไฟนะครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารถไฟสูงเท่าไหร่ฉันอยากรู้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทำไมไม่มีการเตรียมการล่วงหน้าไม่มีการตรวจก่อนที่รถไฟจะผ่านเหรอความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเมื่อรู้ว่ามีสายไฟทำไมไม่จัดการให้เรียบร้อยก่อนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเดี๋ยวนี้กัมพูชามีแต่เรื่องไม่เว้นแต่ละวันน่าเบื่อจริงๆความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารถไฟเพิ่งออกมาทดสอบทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่สายไฟแต่เป็นสายอินเทอร์เน็ตความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทางตะวันออกของเราสายไฟไม่รกอย่างนี้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารถไฟต้องสูงแค่ไหนถึงได้ชนกับสายไฟได้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันเกลียดแบบนี้จังความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสายอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่จะรกมากอันนี้แอดว่าก็เหมือนกับที่ไทยเราเลยนะครับสายเก่าสายใหม่วางระยงระยางไปหมดความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเขมรเรามีสายไฟสำหรับรถไฟแล้วฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฝากให้ทุกคนช่วยแชร์จะได้ระวังทั้งรถที่ผ่านทางรถไฟด้วยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบสายอินเทอร์เน็ตด้วยมันดูรกทั้งเมืองเลยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าแย่จังเล่นเน็ตไม่ได้เลยฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเพิ่งรู้ว่ารถไฟเขมรสูง5เมตรซึ่งความคิดเห็นนี้แอดว่าคีฮะ183ของกัมพูชาน่าจะสูงไม่เกิน4เมตรนะครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถัดจากรางรถไฟไปก็คือขยะความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเมืองปอยเปตเมื่อไหร่จะจัดระเบียบความสะอาดคุณต้องการอีกกี่ปีเหรอเจ้านายความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าปกติรถไฟจะชนกับรถยนต์รอบนี้มาแปลกรถไฟชนกับสายไฟความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าลาออกไปเถอะถ้าเรื่องเล็กๆแค่นี้จัดการไม่ได้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าก่อนออกเดินทางไม่เช็คเส้นทางก่อนเหรอความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าแบบนี้จะตัดสายไฟหรือตัดรถไฟดีความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสายไฟมันรกจึงเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่านี่มันสายไฟหรือรังแมงมุมความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าโอ้รถไฟจะสูงไปไหนเห็นสายไฟแล้วทำไมไม่หยุดความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าตัดสายไฟให้หมดกับพวกทำธุรกิจที่ไม่มีความรับผิดชอบความคิดเห็นต่อมากล่าวว่านี่ไม่ใช่สายไฟนี่คือสายอินเทอร์เน็ตความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าผ่านการทดสอบแล้วฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นต่อมากล่าวว่านี่เป็นรถไฟในไทยหรือในเขมรความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการไฟฟ้าควรเตรียมความพร้อมความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าที่เมืองปอยเปตมีโครงสร้างพื้นฐานที่วุ่นวายโดยเฉพาะท่อระบายน้ำฝนตกติดต่อกัน10 วันทีไรน้ำท่วมทุกทีความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการทดสอบรถไฟความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่นั่นมากเกินคำบรรยายจริงๆ
ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทดลองวันแรกก็เสียเครดิตเลยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ที่รับเงินเดือนทุกเดือนทำอะไรอยู่ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามาตรฐานมีไหมความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าพรุ่งนี้ฉันจะผ่านเส้นทางนี้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเมืองปอยเปตของฉันการบริหารเป็นศูนย์ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสายไฟปนกันมั่วไปหมดความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าความผิดพลาดทางเทคนิคอีกครั้งหรือความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าโชคดีที่ไม่เป็นอันตรายกับคนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเจ้าหน้าที่ควรถูกตำหนิความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเปิดวันแรกก็เห็นถึงจุดอ่อนของการเตรียมงานทำงานไม่เรียบร้อยไม่ตรวจทุกมุมมองสองข้างทางถ่ายรูปโพสต์ทำกระตือรือร้นแต่การทำงานเป็นศูนย์ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทำไมไม่ดูก่อนทดลองความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าณจุดนี้ไม่มีใครรับผิดชอบมีแต่โทษกันความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทำงานอย่างแย่ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอับอายประเทศเพื่อนบ้านมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าไปคอมเมนต์บอกว่าเกิดเหตุที่อินเดียนะทุกคนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเวรกรรมจังความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเพิ่งออกมาครั้งแรกเองความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าไฟดับในหมู่บ้านของฉันความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารถไฟถูกจับได้บนใยแมงมุมความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารถไฟไม่เห็นสายเคเบิลหรอความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันสงสารรถไฟมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสงสัยเป็นเพราะรถไฟญี่ปุ่นความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าคราวหน้าต้องตัดหลังคารถไฟออกความคิดเห็นต่อมากล่าวว่านี่แค่เริ่มต้นนะความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไม่กล้าขี่ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าได้เวลาเริ่มดำเนินการกับสายไฟความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอ้าววางกับดักอีกแล้วเหรอความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าใยแมงมุมยักษ์ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสาเหตุจากรถไฟมีความสูงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าชนวัวชนควายชนรถตอนนี้ชนสายไฟความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเจ้าหน้าที่เทคนิคว่าไงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามันดูตลกมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าน่าอับอายมากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารถไฟวิ่งไปตามทางของเขาความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามัวแต่ควบคุมแสงแดดลืมดูสายไฟและต่อมาก็จะเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนนะครับความคิดเห็นแรกกล่าวว่าคนญี่ปุ่นยกนิ้วให้เลยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ายินดีด้วยในที่สุดเพื่อนบ้านเราก็มีรถไฟของแท้ที่ไม่ใช่ไม้ไผ่แล้วความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถ้ารถไฟพูดได้คงบอกว่าอยู่ญี่ปุ่นดีกว่าความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทำไมไม่เตรียมเส้นทางก่อนทดสอบความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าช่วงนี้เพจเขมรเงียบๆเพราะสายเน็ตถูกรถไฟชนนี่เองแล้วก็มีท่านเข้ามาตอบว่าถึงว่าช่วงนี้เงียบผิดปกติความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถ้ารถไฟพูดได้คงบอกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารถไฟดีความรู้แย่ไม่น่าแปลกใจเลยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าญี่ปุ่นเห็นคงได้แต่เกาหัวความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าว้าวต้นฉบับของกาแล็กซี่ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเขินไหมเนี่ยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ารถไฟทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่างงานและความคิดเห็นนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับโดยกล่าวว่าก่อนที่รถไฟจะออกมาทดสอบควรมีการตรวจสอบตลอดเส้นทางก่อนไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับและนี่ก็เป็นความคิดเห็นของทั้งชาวกัมพูชาและชาวอาเซียนต่อกรณีที่รถไฟคีฮะ183ของกัมพูชาออกมาทดสอบและได้เกิดเกี่ยวเข้ากับสายอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Rail Fan ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ